อ๋อโอ้โหเลยเขาจะเป็นยังไงบอกเดี๋ยวเราดูตรงนี้ได้วันนี้หนูร้องที่ไหนร้องที่ไหนดีไม่ต้องร้องเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะเห็นยังลูกจะไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ